ฮ้ยเอาดีๆปรับชันไฟฟ้าที่ทุกคนรอคอยมาแล้วค่ะรอมาตั้งนานในที่สุดก็ทำสักทีตัวนี้เป็นลู่วิ่งรุ่นใหม่ชื่อ Q8Y Pro แล้วจุดเด่นของเขาก็คือปรับชันไฟฟ้าไม่ต้องลงจากเครื่องไปปรับชันแล้วค่ะที่สำคัญรุ่นนี้ประกอบง่ายมากรับน้ำหนักได้120กิโลปรับความเร็วสูงสุด16สปีดแล้วหน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสด้วยได้ไปสามารถประกอบตามคลิปได้เลยค่ะอุปกรณ์ในกล่องเขามีไปให้ครบไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มยึดน็อตตามตำแหน่งในคลิปให้เรียบร้อย Q8Y จะมีให้เลือก2โมเดลคือโมเดลมีเครื่องนวดแล้วก็ไม่มีเครื่องนวดค่ะในคลิปจะเป็นแบบได้เครื่องนวดไปด้วยในส่วนนี้ก็ให้ประกอบเพิ่มเติมได้เลยค่ะนอกจากได้เครื่องนวดก็ยังได้บาร์ซิทวิ่งเสร็จแล้วก็ยังสามารถมาซิทอัพกระชับหน้าท้องแล้วก็นวดต่อได้เลยแล้วหน้าจอเป็นระบบสัมผัสสวยมากจะวิ่งก็ได้หรือเดินก็ได้ค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ